แสงแดดยามเช้าทอประกายเหนือทุ่งนาสีเขียวขจีลุงก้อนชาวนาวัย60 ปีก้าวออกจากกระท่อมของเขาพร้อมกับเครื่องมือทำนาเขาสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าเต็มปอดก่อนที่จะเริ่มเดินสำรวจนาข้าวของตนเองขณะที่เดินไปตามคันนาลุงก้อนก็ต้องชะงักฝีเท้าดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจอะไรกันเนี่ยเขาอุทานออกมาเสียงดังเมื่อเห็นรอยดินที่ถูกพลิกขึ้นมาเป็นทางยาวตัดผ่านแปลงนาของตนแย่แล้วต้องเป็นฝีมือของเจ้าตัวตุ่นแน่ๆเลยคืนปล่อยไว้มีหวังผลผลิตต้องเสียหายหมดแน่ๆลุงก้อนนั่งลงข้างคันนากำลังคิดหาวิธีกำจัดตัวตุ่นที่รบกวนนาของแกแต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงเล็กแหลมดังขึ้นขอโทษนะครับคุณลุงผมไม่ได้ตั้งใจทำลายนาของลุงหรอกนะลุงก้อนสะดุ้งโยงเมื่อเห็นตัวตุ่นตัวน้อยโผล่ขึ้นมาจากดินตรงหน้าของเขาดวงตากลมโตหันไปมองลุงก้อนอย่างหวาดหวาดเจ้าตุ่นน้อยเจ้ามาทำอะไรในนาของข้ารู้ไหมว่าเจ้าทำให้นาข้าวของข้าเสียหายผมขอโทษจริงๆครับคุณลุงผมแค่กำลังหาอาหารไม่รู้ว่านี่เป็นนาของใครเออผมหิวจริงๆเลยครับลุงก้อนเห็นความจริงใจในดวงตาของเจ้าตุ่นน้อยความโกรธก็ค่อยๆจางหายไปเขาถอนหายใจยาวแล้วก็พูดกับเจ้าตุ่นว่าเอาละไม่เป็นไรหรอกแต่ต่อไปเจ้าต้องระวังหน่อยนะนาข้าวนี้สำคัญกับข้ามากทีเดียวตุ่นน้อยเงยหน้าขึ้นดวงตาเป็นประกายและขอบคุณที่ลุงไม่โกรธจากนั้นมันก็กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจแต่บอกข้าหน่อยสิทำไมเจ้าถึงต้องมาขุดดินที่นาของข้าคือว่าในดินมีหนอนและแมลงมากมายที่เป็นอาหารของผมครับแต่ผมสัญญาว่าจะพยายามไม่รบกวนต้นข้าวของคุณลุงนะครับงั้นเรามาตกลงกันนะเจ้าสามารถอยู่ในนาข้าวของข้าได้แต่ต้องช่วยข้าเช่นบอกข้าถ้าเห็นแมลงศัตรูหรือช่วยทำให้ดินร่วนซุยตกลงไหมตกลงผมสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีและช่วยดูแลนาของคุณลุงเองนับจากวันนั้นลุงก้อนและตุ่นน้อยก็กลายเป็นเพื่อนซี้กันพวกเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าแม้จะแตกต่างกันแต่ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขและช่วยเหลือซึ่งกันและกันหลายสัปดาห์ผ่านไปลุงก้อนและตุ่นน้อยก็กลายเป็นคู่หูที่แยกกันไม่ออกทุกเช้าตุ่นน้อยจะโผล่ขึ้นมาทักทายอรุณสวัสดิ์คุณลุงทุกวันวันหนึ่งลุงก้อนก็ตอบด้วยรอยยิ้มวันนี้เราจะหว่านเมล็ดข้าวกันเจ้าพร้อมไหมเจ้าตุ่นน้อยพร้อมที่สุดเลยครับคุณลุงขณะที่ลุงก้อนหว่านเมล็ดข้าวตุ่นน้อยก็คอยช่วยกลบดินและทำให้พื้นเรียบงานเสร็จเร็วกว่าปกติทั้งคู่ภาคภูมิใจกับผลงานของตนเป็นอย่างมากแต่แล้ววันหนึ่งท้องฟ้าที่แจ่มใสเกินไปไม่มีฝนตกเลยเป็นเวลาหลายสัปดาห์ต้นข้าวก็เริ่มเหี่ยวเฉาลุงก้อนนั่งมองนาด้วยความกังวลถ้าฝนไม่ตกเร็วๆนี้นาของพวกเขาคงแย่แน่ๆตุ่นน้อยครุ่นคิดแล้วก็เกิดความคิดบางอย่างคุณลุงครับผมมีไอเดียผมเคยเจอน้ำใต้ดินตอนขุดอุโมงค์ถ้าเราหาขุดบ่อน้ำตื้นได้ก็ดีนะครับเยี่ยมมากเจ้าตุ่นน้อยเรามาเริ่มกันเลยจากนั้นทั้งสองก็ร่วมแรงร่วมใจขุดบ่อน้ำโดยตุ่นน้อยคอยบอกทิศทางที่มีน้ำใต้ดินและลุงก้อนก็ใช้แรงขุดลึกลงไปในที่สุดพวกเขาก็พบตาน้ำลุงก้อนรีบต่อท่อ
และปั๊มน้ำขึ้นมารดนาข้าวต้นข้าวค่อยๆฟื้นตัวทั้งสองโล่งใจมากแต่เรื่องไม่จบเพียงเท่านั้นวันหนึ่งลุงก้อนก็สังเกตเห็นแมลงประหลาดกัดกินใบข้าวแย่แล้วนี่มันเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลถ้าปล่อยไว้คงเสียหายกันหมดแน่ๆเลยผมจะช่วยเองผมจะเรียกเพื่อนๆมาช่วยกันจัดการกับมันไม่นานหลังจากนั้นฝูงตุ่นก็มาถึงพวกมันช่วยกัดกินแมลงศัตรูพืชโดยไม่ทำลายต้นข้าวลุงก้อนทึ่งมากที่เจ้าตุ่นน้อยช่างเป็นผู้ช่วยที่ยอดเยี่ยมเจ้าตุ่นน้อยเจ้าช่างเป็นผู้ช่วยที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะลุงก้อนเอ่ยชมด้วยความซาบซึ้งตุ่นน้อยยิ้มกว้างก่อนจะตอบว่าผมดีใจที่ได้ช่วยครับเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นทีมเดียวกันนะครับลุงและเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตของลุงก้อนก็งอกงามกว่าทุกปีชาวบ้านต่างพากันมาดูและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นลุงก้อนยิ้มกว้างและเล่าเรื่องราวของเขากับตุ่นน้อยให้ทุกคนฟังว่านี่แหละคือพลังแห่งมิตรภาพแห่งการร่วมมือแม้จะต่างกันแค่ไหนก็สามารถร่วมมือร่วมใจกันได้ตุ่นน้อยรู้สึกภาคภูมิใจและดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในครั้งนี้มันรู้ว่ามิตรภาพระหว่างลุงก้อนจะยืนยาวต่อไปพร้อมกับบทเรียนล้ำค่าที่ทั้งสองได้เรียนรู้ร่วมกันความสำเร็จของลุงก้อนและตุ่นน้อยเป็นที่กล่าวขานไปทั่วหมู่บ้านแต่ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยกับวิธีของพวกเขาวันหนึ่งขณะที่ลุงก้อนกำลังคุยกับเจ้าตุ่นน้อยอยู่นั้นก็มีชาวนาคนหนึ่งเดินเข้ามานำโดยลุงมานะชาวนาที่มีที่นาติดกันแต่ก่อนแกทำอะไรของแกฮะการที่แกปล่อยให้พวกตุ่นอยู่ในนามันจะทำให้พวกมันเพิ่มจำนวนมากขึ้นมารบกวนนาของพวกเราด้วยใช่ใช่ไล่มันไปซะชาวบ้านคนอื่นๆเห็นด้วยและตะโกนบอกให้ลุงไล่เจ้าตุ่นออกไปลุงก้อนและตุ่นน้อยหันมามองหน้ากันด้วยความกังวลแต่แล้วลุงก้อนก็ยืนขึ้นและพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงว่าเพื่อนๆทุกคนข้าเข้าใจความกังวลของพวกท่านแต่ข้าอยากให้พวกท่านฟังเรื่องราวของเราก่อนลุงก้อนเล่าถึงการผจญภัยของเขากับตุ่นน้อยทั้งเรื่องการช่วยกันแก้ปัญหาภัยแล้งและการกำจัดแมลงศัตรูพืชตุ่นน้อยก็เสริมด้วยมุมต่างๆของมันทำให้ทุกคนได้เห็นถึงภาพรวมและความร่วมมือร่วมใจที่เกิดขึ้นเมื่อเล่าจบลุงก้อนก็เสนอไอเดียทำไมพวกเราไม่ลองดูล่ะใช้เวลา1 ฤดูกาลถ้าวิธีของข้าไม่ได้ผลข้าจะยอมทำตามวิธีเดิมของพวกเราชาวนาหลายคนเริ่มซุบซิบกันที่สุดมานะก็พยักหน้าตกลงที่จะให้โอกาสจากนั้นมาหมู่บ้านของพวกเขาก็กลายเป็นตัวอย่างในการทำการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมีคนจากที่ต่างๆมาเยี่ยมชมและเรียนรู้วิธีการของพวกเขาลุงก้อนและตุ่นน้อยกลายเป็นคู่หูที่มีชื่อเสียงเป็นสัญลักษณ์และมิตรภาพและความร่วมมือที่ไม่มีพรมแดนในทุกๆปีเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวชาวบ้านจะจัดงานเฉลิมฉลองใหญ่โดยมีลุงก้อนและตุ่นน้อยเป็นแขกพิเศษพวกเขาจะเล่าถึงเรื่องราวของพวกเขาให้เด็กๆฟังเพื่อสอนให้เด็กๆรู้คุณค่าของการอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนกับธรรมชาติและทุกครั้งที่ลุงก้อนมองไปที่ทุ่งนาอันกว้างใหญ่เขาจะนึกถึงวันแรกที่เจอกับเจ้าตุ่นน้อยและรู้สึกขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้พวกเขาได้พบกันเพราะมันไม่เพียงแต่เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาแต่ยังเปลี่ยนแปลงทั้งชุมชนในทางที่ดีขึ้นหญิงชรากับหม้อดินวิเศษในชนบทของอินเดียมีหญิงชราคนหนึ่งชื่อว่าคามาลาเธออาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆที่สร้างจากดินและฟางตั้งอยู่ที่ชายป่าแห่งหนึ่งคามาลาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายไม่มีครอบครัวหรือทรัพย์สินมากมายเธอทำงานในไร่ของตนเองซึ่งเป็นเพียงที่ดินเล็กๆที่พอจะปลูกข้าวและผักเล็กน้อยเธอเก็บหาของป่ามาแลกเปลี่ยนกับชาวบ้าน
เพื่อแลกเป็นของจำเป็นอื่นๆ เช่น เกลือและน้ำมัน แม้ชีวิตจะยากลำบาก แต่กามาลาก็ไม่เคยบ่นหรือแสดงความไม่พอใจ เธอมักจะพูดกับตัวเองอยู่เสมอว่า เธอมีทุกอย่างที่ต้องการแล้ว ข้าวเล็กน้อย น้ำสะอาด และที่พักอาศัย เธอไม่เคยต้องการอะไรไปมากกว่านี้ เธอเป็นคนที่มีจิตใจดี และเป็นที่รักของชาวบ้าน แม้จะไม่มีสิ่งของมีค่าหรือทรัพย์สมบัติมากมาย แต่เธอก็มีน้ำใจแบ่งปันอาหาร และความช่วยเหลือให้กับผู้อื่นที่เดือดร้อนอยู่เสมอ ป้าคามาลา ท่านเป็นคนใจดีมีน้ำใจเหลือเกิน แม้ท่านจะมีน้อยนิด แต่ท่านก็ยังแบ่งปันให้กับพวกเรา ชีวิตนี้มีความสุขอยู่ในความเรียบง่าย ข้าไม่ต้องการสิ่งใดนอกเหนือจากนี้ หากข้ามีอะไร ข้าก็ยินดีแบ่งปันให้กับพวกเจ้า ในยามค่ำคืน คามาลามักจะนั่งอยู่หน้ากระท่อมของเธอ มองดูท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว และคิดถึงอดีตที่ผ่านมา เธอเคยมีครอบครัว แต่พวกเขาได้จากไปนานแล้ว ตอนนี้เธอมีเพียงความทรงจำและชีวิตที่เรียบง่ายในหมู่บ้านแห่งนี้ วันหนึ่ง ในขณะที่คามาลากำลังเดินทางกลับบ้านหลังจากเก็บหาของป่า เธอก็พบกับหม้อดินเผาใบหนึ่งที่ถูกทิ้งอยู่ริมทาง หม้อใบนี้มีลักษณะเก่าแก่และดูเหมือนจะถูกใช้งานมานาน คามาลาสังเกตเห็นว่ามีรอยแตกเล็กน้อยแต่ก็ยังดูแข็งแรงพอที่จะใช้งานได้ หม้อใบนี้อาจจะซ่อมได้นะ ข้าจะนำมันไปใช้ที่บ้านดีกว่า จากนั้นนางก็นำหม้อดินใบนั้นกลับไปที่บ้านด้วย และวางมันไว้ในมุมหนึ่งของกระท่อม เธอคิดว่าจะซ่อมรอยแตกเล็กๆนั้นในวันรุ่งขึ้น และใช้มันในการเก็บน้ำหรือเก็บข้าวสาร คืนนั้นขณะที่คามาลากำลังนอนหลับอยู่ เธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากมุมที่วางหม้อดินไว้ เสียงมันเบาแต่เพียงพอที่จะปลุกให้เธอตื่นขึ้นมาได้ เธอลุกขึ้นจากเตียงแล้วก็เดินไปดู เสียงอะไรนะ หรือว่าเป็นเสียงลมที่พัดผ่านกระท่อมของเรา เฮ้ย แต่เมื่อมองไปที่หม้อดิน เธอก็ต้องประหลาดใจ เพราะหม้อดินที่ดูเก่าและธรรมดากำลังจะส่องแสงระยิบอย่างน่าอัศจรรย์ แสงนั้นไม่ใช่แสงธรรมดา แต่มันเปล่งประกายออกมาจากภายในหม้อดิน คามาลารู้สึกตกใจและไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หม้อดินนี้ต้องไม่ใช่หม้อธรรมดาแน่ๆเลย นางรู้สึกได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษเกี่ยวกับหม้อดินใบนี้ แต่เธอก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เธอตัดสินใจจะรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เธอค่อยๆนั่งลงข้างๆหม้อดินและจ้องมองมันด้วยความสงสัย แต่ทันใดนั้นเองหม้อดินก็เริ่มพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและอบอุ่น ข้าเป็นหม้อดินวิเศษ ข้ามีอำนาจที่จะมอบสิ่งที่เจ้าต้องการให้ได้ แต่เจ้าต้องใช้มันอย่างมีสติและเพื่อความดีเท่านั้น คามาลาตกใจและประหลาดใจที่ได้ยินหม้อดินพูด แต่เธอก็รู้สึกดีใจที่ได้พบกับสิ่งมหัศจรรย์นี้ ข้าไม่ต้องการอะไร เพียงแค่มีอาหารเพียงพอที่จะเลี้ยงชีวิตก็พอแล้ว ข้าขอเพียงข้าวสารและน้ำมันเล็กน้อยเพื่อทำอาหาร หม้อดินเผาส่องแสงอีกครั้ง และในไม่ช้าข้าวสารและน้ำมันก็ปรากฏขึ้นในหม้อ คามาลารู้สึกตื้นตันใจและกล่าวขอบคุณหม้อดิน หลังจากนั้นเป็นต้นมาคามาลาก็ใช้หม้อดินวิเศษในการปรุงอาหารและแบ่งปันชาวบ้าน เธอใช้พลังของหม้อดินอย่างระมัดระวัง
โดยไม่เคยขอสิ่งใดที่เกินความจำเป็นหลังจากที่กำมลาเริ่มใช้หม้อดินวิเศษในการปรุงอาหารและแบ่งปันกับชาวบ้านข่าวเรื่องหม้อดินวิเศษของเธอก็แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านผู้คนต่างพากันมาเยี่ยมเยียนและขอความช่วยเหลือจากกำมลาบางคนมาขออาหารเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวบางคนมาขอเพียงน้ำมันเล็กน้อยเพื่อปรุงอาหารให้กับลูกๆกำมลายินดีให้ความช่วยเหลือกับทุกคนโดยไม่คิดเก็บผลประโยชน์ใดๆท่านกำมลาท่านช่างใจดีจริงๆเลยนะหม้อดินของท่านเป็นของวิเศษจริงๆเลยท่านไม่เคยขาดแคลนอะไรเลยจริงๆหม้อดินนี้เป็นของขวัญจากเทพเจ้าข้าได้รับมันมาเพื่อแบ่งปันความสุขและความอิ่มท้องให้กับทุกคนหากพวกเจ้ามีความต้องการข้าก็ยินดีช่วยเหลือเสมอในขณะที่กำมลากำลังใช้หม้อดินวิเศษเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นชาวบ้านบางคนกลับเริ่มเกิดความโลภขึ้นในใจพวกเขาเห็นว่ากำมลาไม่เคยขาดแคลนสิ่งใดและอยากได้หม้อดินวิเศษใบนั้นมาเป็นของตนเองหนึ่งในชาวบ้านที่โลภมากก็คือราจูชายหนุ่มที่แม้จะมีทรัพย์สมบัติมากพอแต่ก็ยังไม่พอใจในสิ่งที่ตนมีหม้อดินวิเศษนี้สามารถมอบสิ่งใดก็ได้ข้าควรจะเป็นเจ้าของมันข้าจะใช้มันในการขอสมบัติและความมั่งคั่งข้าจะกลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้านแห่งนี้ด้วยความคิดเช่นนี้ราจูจึงเริ่มแอบสอดแนมดูวิธีกำมลาใช้หม้อดินวิเศษเขาสังเกตว่ากำมลานั้นเพียงแค่ขอสิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิตเท่านั้นเขาจึงรู้สึกว่าเธอไม่สมควรจะได้รับของวิเศษเช่นนี้ในคืนหนึ่งราจูตัดสินใจที่จะขโมยหม้อดินวิเศษจากกำมลาเขารอจนกระทั่งค่ำคืนและเงียบสงัดทุกคนในหมู่บ้านหลับไหลกันหมดเขาแอบเข้าไปในกระท่อมของกำมลาอย่างเงียบเชียบราจูมองเห็นหม้อดินวิเศษที่วางอยู่ในมุมหนึ่งของกระท่อมนี่คือโอกาสของข้าจะนำหม้อดินนี้ไปและข้าจะขอสมบัติทุกอย่างที่ข้าต้องการราจูยกหม้อดินวิเศษขึ้นมาอย่างระมัดระวังและรีบออกจากกระท่อมทันทีเขาวิ่งกลับไปยังบ้านของตนด้วยความตื่นเต้นในใจนั้นเต็มไปด้วยความโลภและความกระหายที่จะได้มาซึ่งทรัพย์สมบัติมากมายเมื่อถึงบ้านราจูรีบวางหม้อดินลงบนพื้นและกล่าวคำขอออกมาอย่างรวดเร็วข้าต้องการทองคำเพชรพลอยและสมบัติทั้งหมดที่มีในโลกนี้ข้าต้องการให้พวกมันปรากฏอยู่ในหม้อใบนี้เดี๋ยวนี้แต่หม้อดินวิเศษกลับเงียบงันไม่มีแสงระยิบระยับไม่มีเสียงตอบรับจากหม้อดินราจูเริ่มกังวลเขาพยายามขอซ้ำอีกหลายครั้งแต่ผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิมเกิดอะไรขึ้นทำไมหม้อดินนี้ไม่ตอบสนองข้าต้องการสมบัติข้าต้องการเป็นคนร่ำรวยที่สุดราจูเริ่มโกรธและเคาะหม้อดินอย่างแรงแต่ทันใดนั้นหม้อดินก็เกิดรอยแตกแยกออกมาทีละน้อยและในไม่ช้าหม้อดินก็สลายกลายเป็นเศษดินราจูมองดูเศษดินที่กระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นด้วยความตกตะลึงและสิ้นหวังไม่ข้าพังหม้อดินวิเศษเสียแล้วข้าสูญเสียทุกอย่างเสียแล้วเสียงของราจูดังขึ้นในความเงียบงันของค่ำคืนเขารู้สึกถึงความผิดที่ทำลงไปความโลภที่ทำให้เขาสูญเสียโอกาสอันมีค่าและสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตในรุ่งเช้าของวันถัดมาคำมลาตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกบางอย่างที่ผิดปกติเธอเดินไปที่มุมกระท่อมที่เคยวางหม้อดินวิเศษไว้แต่กลับพบว่ามันหายไปแล้วความตกใจความเศร้าใจเริ่มครอบงำจิตใจของเธอหม้อดินวิเศษของข้ามันหายไปไหนใครกันที่กล้ามาขโมยของข้าคามาลา
พยายามค้นหาหม้อดินในกระท่อมทุกมุมแต่ก็ไม่พบเธอรู้ดีว่าหม้อดินวิเศษนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่หม้อธรรมดาแต่มันเป็นสิ่งที่ช่วยให้เธอสามารถช่วยเหลือชาวบ้านที่ลำบากได้แม้จะรู้สึกเสียใจและผิดหวังแต่คามาลาก็ไม่คิดแค้นหรือโกรธใครเธอรู้ดีว่าหม้อดินวิเศษนั้นเป็นของวิเศษที่ถูกมอบให้เพื่อประโยชน์ของผู้อื่นและไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอก็พร้อมที่จะยอมรับมันข้าคงต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมไม่มีหม้อวิเศษอีกต่อไปแต่ข้าก็ยังคงมีชีวิตและร่างกายที่พอจะทำงานต่อไปได้ข้าจะไม่ยอมแพ้ขณะที่คามาลากำลังพยายามทำใจและกลับไปใช้ชีวิตตามปกติข่าวเรื่องการหายไปของหม้อดินก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่วชาวบ้านต่างพากันถามไทยและแสดงความเสียใจที่หม้อดินวิเศษนั้นได้หายไปท่านป้าคามาลาเราได้ยินว่าหม้อดินวิเศษของท่านหายไปหรือเรารู้สึกเสียใจมากเราควรทำอย่างไรดีอย่ากังวลไปเลยข้ายังมีแรงที่จะทำงานและข้าก็ยังคงสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ในแบบของข้านี่แหละขอบใจพวกเจ้าที่เป็นห่วงนะในขณะเดียวกันราจูชายผู้ขโมยหม้อดินวิเศษรู้สึกผิดมากขึ้นเรื่อยๆเขารู้ดีว่าความโลภของเขาทำให้หม้อดินวิเศษนั้นแตกสลายไปและทำให้หมู่บ้านสูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดราจูไม่สามารถทนความรู้สึกผิดในใจได้อีกต่อไปเขาตัดสินใจกลับไปหาคามาลาเพื่อขอโทษและสารภาพความจริงราจูเดินไปหาคามาลาที่กระท่อมด้วยใจที่หนักอึ้งเมื่อมาถึงเขาก็พบคามาลานั่งอยู่หน้ากระท่อมดูเงียบสงบและอ่อนโยนเช่นเคยราจูคุกเข่าลงต่อหน้าคามาลาและพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความสำนึกผิดท่านป้าคามาลาข้าคือคนขโมยหม้อดินวิเศษไปข้ารู้สึกผิดมากข้าอยากได้สมบัติและความร่ำรวยแต่ข้ากลับทำลายหม้อดินนั้นข้าเสียใจเหลือเกินข้าขอให้ท่านยกโทษให้ข้าด้วยเถิดคามาลามองราจูด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและเมตตาแม้เธอจะเสียหม้อดินวิเศษไปแต่เธอก็ไม่ได้โกรธแค้นเธอเข้าใจดีว่ามนุษย์นั้นอาจทำผิดพลาดได้เมื่อถูกความโลภครอบงำข้าเข้าใจเจ้าราจูความโลภนั้นสามารถทำให้เราสูญเสียสิ่งที่มีค่าได้แต่สิ่งสำคัญคือการรู้สึกผิดและการขอโทษข้ายกโทษให้เจ้านะและหวังว่าเจ้าจะได้เรียนรู้จากความผิดพลาดในครั้งนี้ราจูรู้สึกขอบคุณและโล่งใจที่ได้รับการให้อภัยจากคามาลาแต่ความผิดพลาดของเขาก็สอนให้เขารู้ว่าความโลภนั้นสามารถทำลายทุกสิ่งได้ไม่เพียงแค่หม้อดินวิเศษแต่ยังรวมถึงความสุขที่แท้จริงในชีวิตด้วยหลังจากที่ราจูได้รับการให้อภัยจากคามาลาและเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความรับผิดชอบและการช่วยเหลือผู้อื่นหมู่บ้านก็ค่อยๆกลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้งคามาลาเองก็กลับไปใช้ชีวิตเรียบง่ายเช่นเดิมแม้จะไม่มีหม้อดินวิเศษแล้วแต่เธอก็ยังคงทำงานในไร่นาและเก็บหาของป่าเพื่อเลี้ยงชีพด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและความสุขที่ได้จากการให้ชาวบ้านที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากคามาลาต่างก็มาช่วยเธอในงานต่างๆเพื่อแสดงความขอบคุณและพวกเขาก็เรียนรู้จากเธอว่าความสุขไม่ได้มาจากสิ่งของวิเศษแต่ได้จากการอยู่ร่วมกันอย่างเข้าใจและแบ่งปันในวันหนึ่งขณะที่คามาลากำลังทำงานในไร่นาเธอพบกับชายชราในชุดขาวที่เดินเข้ามาหาชายคนนั้นมีท่าทางสง่างามและดูมีอำนาจเขามองดูคามาลาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเมตตาท่านป้าคามาลาข้าได้ยินเรื่องราวของท่านและรู้สึกประทับใจในความเมตตาและการไม่ยอมแพ้ของท่านข้ามีบางอย่างที่จะมอบให้ท่านเป็นรางวัลสำหรับความดีที่ท่านทำข้าไม่ต้องการสิ่งใดเป็นรางวัลหรอก
ข้ามีความสุขกับชีวิตที่ข้าเป็นอยู่แล้วชายชรายิ้มอย่างอบอุ่นและยื่นมือออกมาในมือของเขามีหม้อดินใบเล็กๆที่ดูธรรมดาหม้อใบนี้ไม่ใช่หม้อวิเศษที่สามารถมอบสิ่งใดก็ได้แต่เป็นหม้อที่สามารถเก็บความรักและความเมตตาของท่านไว้เมื่อใดที่ท่านต้องการแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นหม้อนี้จะเต็มไปด้วยสิ่งที่ท่านต้องการคามาลารับหม้อดินใบเล็กนั้นมาและรู้สึกถึงความอบอุ่นในใจแม้ว่ามันจะดูธรรมดาแต่เธอก็รู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เชื่อมโยงกับความเมตตาและความรักที่เธอมีข้าขอบคุณท่านข้าจะใช้หม้อใบนี้ช่วยเหลือผู้อื่นและยังคงทำดีต่อไปหลังจากที่ชายชราจากไปกำลารู้สึกถึงความสงบและความสุขที่ยิ่งใหญ่เธอใช้หม้อดินใบนั้นในการเก็บข้าวสารและน้ำมันในการปรุงอาหารและทุกครั้งที่เธอต้องการแบ่งปันกับผู้อื่นหม้อใบนั้นก็มักจะเต็มไปด้วยอาหารและน้ำมันอย่างไม่น่าเชื่อชาวบ้านต่างประหลาดใจที่คามาลายังคงสามารถช่วยเหลือทุกคนได้แม้จะไม่มีหม้อดินวิเศษใบเดิมพวกเขาต่างยกย่องและเคารพในความเมตตาและความอ่อนน้อมถ่อมตนของคามาลาตั้งแต่นั้นมาคามาลาก็กลายเป็นตำนานในหมู่บ้านของเธอและเรื่องราวของเธอก็ถูกเล่าขานสืบต่อไปเพื่อเตือนใจทุกคนว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งของหรือทรัพย์สมบัติแต่มาจากการได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและความหมายรวมถึงการแบ่งปันให้กับผู้อื่นสาวใช้ในปราสาทณอาณาจักรแห่งเบลาเวียอันรุ่งเรืองมีปราสาทหลวงตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาสูงมองลงมาเห็นทุ่งหญ้าเขียวขจีและหมู่บ้านเล็กๆตั้งเรียงรายอยู่เบื้องล่างภายในกำแพงหินสีเทาของปราสาทมีสาวใช้คนหนึ่งชื่อว่าเบลล่าเธอทำงานที่นี่มาตั้งแต่จำความได้เบลล่ามีผมสีน้ำตาลเข้มที่มักจะถูกมัดรวบไว้อย่างเรียบร้อยดวงตาสีเขียวของเธอใช้แววอ่อนโยนแต่แฝงไปด้วยความเศร้าผิวของเธอขาวซีดเพราะแทบไม่เคยได้ออกไปเจอแสงแดดมือทั้งสองข้างหยาบกร้านจากการทำงานอย่างหนักมาตลอดชีวิตทุกวันเบลล่าจะตื่นตั้งแต่ตี 4เธอรีบแต่งตัวด้วยชุดสาวใช้สีเทาที่ปะชุนมาแล้วหลายครั้งก่อนจะรีบวิ่งลงไปที่ครัวเพื่อช่วยเตรียมอาหารเช้าให้กับชาววังเธอทำงานอย่างขยันขันแข็งทั้งล้างจานขัดหม้อกวาดพื้นและทำทุกอย่างที่ถูกสั่งแม้จะเหนื่อยล้าแต่เบลล่าก็พยายามมองโลกในแง่ดีเธอชอบฟังเรื่องเล่าจากพ่อครัวใหญ่เกี่ยวกับโลกภายนอกของปราสาทและบางครั้งก็แอบฝันว่าสักวันเธอจะได้ออกไปเห็นมันด้วยตาของตัวเองวันหนึ่งขณะที่เบลล่ากำลังขัดพื้นอยู่ในห้องโถงใหญ่เธอได้ยินเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ด้วยความกลัวว่าจะถูกดุด่าเธอจึงรีบซ่อนตัวหลังเสาหินขนาดใหญ่แต่แล้วเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบกระซาบของเหล่าขุนนางเราต้องรีบลงมือแล้วนะราชวงศ์นี้อ่อนแอเกินไปพวกเขาไม่สามารถปกป้องอาณาจักรจากภัยคุกคามที่กำลังจะมาถึงได้แต่การโค่นล้มราชวงศ์เป็นเรื่องใหญ่นะเราต้องแน่ใจว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนเบลล่าตกใจมากเธอไม่กล้าหายใจแรงด้วยซ้ำกลัวว่าจะถูกจับได้เมื่อขุนนางจากไปแล้วเธอก็รีบวิ่งไปตามมาดามเบอร์ธาหัวหน้าสาวใช้เพื่อรายงานสิ่งที่ได้ยินเบลล่าเธอกำลังพูดเรื่องเหลวไหลอยู่นะเป็นไปไม่ได้ที่สาวใช้ธรรมดาอย่างเธอจะรู้เรื่องสำคัญเช่นนี้กลับไปทำงานของเธอซะแต่เบลล่าไม่ยอมแพ้เธอพยายามหาทางแจ้งเตือนราชวงศ์แต่ทุกครั้งที่พยายามเข้าใกล้
เธอก็ถูกทหารรักษาการไล่ออกมาในคืนหนึ่งขณะที่เบลล่ากำลังทำความสะอาดห้องสมุดเธอก็สะดุดเข้ากับชั้นวางหนังสือเก่าๆทำให้หนังสือเล่มหนึ่งร่วงหล่นลงมาเมื่อเก็บขึ้นมาดูเธอก็พบว่ามันเป็นตำราโบราณที่เล่าถึงตำนานของอาณาจักรด้วยความอยากรู้อยากเห็นหญิงสาวจึงแอบอ่านมันใต้แสงเทียนหนังสือเล่าถึงเวทมนต์โบราณที่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่ผู้คนมองข้ามทั้งในรอยเปื้อนฝุ่นละอองและความสกปรกมันบอกว่าผู้ที่เข้าใจภาษาของสิ่งเหล่านี้จะได้รับพลังมหาศาลเบลล่าอ่านจนดึกดื่นเธอรู้สึกตื่นเต้นกับความรู้ใหม่ที่ได้รับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเชื่อได้มากน้อยแค่ไหนในเช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่เบลล่ากำลังซักผ้าปูที่นอนของเจ้าหญิงเธอก็สังเกตเห็นรอยเปื้อนประหลาดรูปร่างคล้ายดอกไม้รอยนั้นดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้เบลล่าจ้องมองมันอย่างตั้งใจนึกถึงสิ่งที่อ่านจากตำราเมื่อคืนทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาช่วยพวกเราด้วยเบลล่าเจ้าคือความหวังสุดท้ายของอาณาจักรนี้เบลล่าตกใจจนทำผ้าหลุดมือเธอมองไปรอบๆแต่ก็ไม่เห็นมีใครเมื่อหันกลับมามองผ้าปูที่นอนอีกครั้งรอยเปื้อนนั้นก็กลับมาเป็นปกติด้วยความสับสนและตื่นเต้นเบลล่ารู้ว่าชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนไปเธอต้องค้นหาความจริงเบื้องหลังเสียงปริศนานั้นและอาจจะต้องใช้ความรู้จากตำราโบราณเพื่อปกป้องอาณาจักรจากภัยที่กำลังคลืบคลานเข้ามาแต่คำถามใหญ่ในใจของเบลล่าก็คือเธอเป็นเพียงสาวใช้ธรรมดาคนหนึ่งจะสามารถทำอะไรได้บ้างในสถานการณ์เช่นนี้หลายวันผ่านไปนับแต่เบลล่าได้ยินเสียงปริศนาจากรอยเปื้อนเธอพยายามสังเกตทุกรอยสกปรกที่พบเจออย่างละเอียดแต่ก็ไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆเกิดขึ้นความสงสัยและความกังวลเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธอบางครั้งเบลล่าก็ถึงกับสงสัยว่าตัวเองกำลังเพ้อฝันไปหรือเปล่าคืนหนึ่งขณะที่เบลล่ากำลังทำความสะอาดห้องทรงงานขององค์ราชาเธอสังเกตเห็นรอยหมึกประหลาดบนพรมผืนใหญ่ใต้โต๊ะทำงานรอยนั้นดูเหมือนจะมีชีวิตเคลื่อนไหวเป็นลวดลายซับซ้อนเบลล่ารู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างเธอค่อยๆก้มลงแตะที่รอยหมึกนั้นอย่างระมัดระวังทันใดนั้นโลกรอบตัวของเธอก็เปลี่ยนไปเธอรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในอีกมิติอื่นภาพตรงหน้าของเธอคือทุ่งหญ้ากว้างที่มีดอกไม้หลากสีบานสะพรั่งท้องฟ้าเป็นสีทองอารามและมีเสียงดนตรีแผ่วเบาลอยมาตามสายลมเบลล่ายืนตะลึงเธอไม่เคยเห็นความงามเช่นนี้มาก่อนขณะที่กำลังหมุนตัวสำรวจรอบด้านเธอรู้สึกถึงปรากฏการณ์บางสิ่งเมื่อหันไปมองเธอก็เห็นแสงสว่างจ้าที่ค่อยๆก่อตัวเป็นรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ไม่ต้องกลัวนะเบลล่าเราคือวิญญาณแห่งอาณาจักรเบลาเวียเรารอคอยเจ้ามานานแล้วเบลล่ารู้สึกประหลาดใจมากแต่ก็ไม่ได้รู้สึกกลัวเธอเอ่ยถามวิญญาณนั้นไปว่าท่านต้องการอะไรจากข้าหรือวิญญาณนั้นอธิบายว่าเบลล่าได้ถูกเลือกให้เป็นผู้พิทักษ์คนใหม่ของแผ่นดินเพราะหัวใจที่บริสุทธิ์และความสามารถในการมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่ผู้อื่นมองข้ามมันเริ่มสอนเบลล่าถึงพลังวิเศษที่ซ่อนอยู่ในความสกปรกและรอยเปื้อนเบลล่าฝึกฝนการใช้พลังใหม่ของเธอเรียนรู้ที่จะฟังเสียงของธรรมชาติและเข้าใจภาษาของสิ่งที่ถูกลืมความมั่นใจที่ไม่เคยมีมาก่อนเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธอแต่ข้าจะใช้พลังนี้ช่วยอาณาจักรได้อย่างไรเจ้าต้องเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับแผนการโค่นราชวงศ์แต่จงระวังศัตรูเจ้ามีพลังเวทมนต์เช่นกันเบลล่ากลับไปสู่โลกความเป็นจริง
เธอรู้ว่าภารกิจของเธอเพิ่งจะเริ่มต้นเธอต้องใช้พลังใหม่นี้เพื่อปกป้องอาณาจักรและราชวงศ์แม้จะยังไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้ากับอุปสรรคอะไรบ้างแต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันเบลล่าใช้เวลาหลายสัปดาห์ฝึกฝนพลังใหม่ของเธอในความลับเธอเรียนรู้ที่จะอ่านความลับและรอยเปื้อนบนพื้นฟังเสียงกระซิบจากฝุ่นละอองและมองเห็นภาพในอดีตผ่านคราบสกปรกบนกำแพงทุกวันเธอจะค่อยๆรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับแผนการโค่นราชวงศ์ในคืนก่อนวันที่ขุนนางจะลงมือเบลล่าตัดสินใจเปิดเผยความจริงทั้งหมดเธอแอบเข้าไปในห้องทรงงานของกษัตริย์ใช้พลังของเธอเปิดประตูลับที่ซ่อนอยู่หลังภาพวาดกษัตริย์ประหลาดใจมากเมื่อเห็นสาวใช้ธรรมดาปรากฏตัวในห้องลับแต่เมื่อเบลล่าเริ่มเล่าทุกอย่างที่เธอรู้และแสดงพลังพิเศษของเธอกษัตริย์ก็เริ่มเชื่อหม่อมฉันรู้ว่าพระองค์อาจไม่เชื่อแต่นี่คือความจริงทั้งหมดเบลล่าพูดพลางใช้มือลูบที่พื้นทำให้ภาพของขุนนางที่กำลังวางแผนร้ายปรากฏขึ้นบนพื้นห้องกษัตริย์นั้นตกตะลึงแต่ก็ทรงเข้าใจถึงความสำคัญของสถานการณ์พระองค์รีบส่งทหารไปจับกุมขุนนางกบฏทันทีเช้าวันรุ่งขึ้นข่าวการจับกุมขุนนางทรยศก็แพร่สะพัดไปทั่วปราสาททุกคนประหลาดใจที่ได้รู้ว่าวีรสตรีผู้ช่วยปกป้องราชบัลลังก์คือสาวใช้ธรรมดาคนหนึ่งกษัตริย์ทรงแต่งตั้งเบลล่าเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญและมอบตำแหน่งราชินีแห่งรอยเปื้อนให้กับเธอเบลล่าใช้พลังของเธอช่วยปกป้องอาณาจักรและช่วยเหลือประชาชนเธอไม่ลืมรากเหง้าของตัวเองและมักจะใช้เวลาว่างสอนเด็กๆให้รู้จักคุณค่าแม้แต่สิ่งเล็กน้อย1 ปีผ่านไปอาณาจักรเบลาเวียก็เจริญรุ่งเรืองภายใต้การปกครองของกษัตริย์และคำแนะนำของเบลล่าเรื่องราวของสาวใช้ที่กลายเป็นวีรสตรีถูกเล่าขานไปทั่วแผ่นดินเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนเชื่อว่าทุกคนมีพลังพิเศษซ่อนอยู่ในตัวเพียงแต่ต้องกล้าที่จะค้นหาและใช้มันเพื่อสิ่งที่ถูกต้องแสงสุดท้ายของวันกำลังจะจางหายทิ้งเงาสลัวไว้บนถนนสายแคบในเมืองที่ไม่เคยหลับไหลณมุมหนึ่งของตรอกเล็กๆร่างของชายขอทานผู้หนึ่งนั่งขดตัวอยู่ชื่อของเขาก็คือขุนทองแต่ไม่มีใครเรียกชื่อนั้นมานานแสนนานขุนทองเป็นเพียงเงาจางๆในสายตาของผู้คนที่เดินผ่านไปมาเสียงเหรียญที่กระทบกันในถ้วยสังกะสีเก่าๆเป็นเพียงเสียงเดียวที่ย้ำเตือนการมีตัวตนของเขาชายขอทานมองดูผู้คนที่เดินผ่านไปมาด้วยสายตาที่เหนื่อยล้าแต่ยังคงมีประกายบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในดวงตาคู่นั้นคืนนั้นขณะที่ชายชราเตรียมตัวนอนในซอกตึกที่คุ้นเคยเสียงร้องโหยหวนดังมาจากท้ายตรอกเขาชะเง้อคอมองไปตามเสียงนั้นและเห็นร่างของสัตว์ตัวหนึ่งนอนหอบอยู่ซึ่งมันก็คือลาตัวหนึ่งสภาพย่ำแย่และดูเหมือนจะได้รับบาดเจ็บด้วยความสงสารขุนทองคลานเข้าไปหาสัตว์ที่ได้รับบาดเจ็บเขาลูบหัวมันเบาๆและกระซิบอย่างอ่อนโยนไม่เป็นไรนะเจ้าตัวน้อยข้าจะดูแลเจ้าเองขุนทองใช้เวลาทั้งคืนดูแลเจ้าลาตัวนั้นเขาเช็ดแผลให้มันด้วยผ้าขาดที่มีและแบ่งอาหารเล็กน้อยที่เหลืออยู่ให้มันในช่วงเช้าตรู่ลาตัวนั้นก็ลุกขึ้นยืนมันมองชายขอทานด้วยดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยความกตัญญูแต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นลาตัวนั้นส่งเสียงร้องออกมาแต่ไม่ใช่เสียงร้องธรรมดามันเป็นเสียงที่ไพเราะและแปลกประหลาดราวกับเป็นเสียงดนตรีจากโลกอื่นขุนทองรู้สึกเหมือนโลกรอบตัวหยุดนิ่งและภาพนิมิตปรากฏขึ้นในหัวของเขาภาพที่เขาเห็นก็คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น
ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งเดินมาตามถนนและกระเป๋าของเธอจะถูกกระชากไปเมื่อภาพนิมิตจางหายไปขุนทองมองลาตัวนั้นด้วยความประหลาดใจเจ้าสามารถเห็นอนาคตได้อย่างนั้นหรือลาตัวนั้นเพียงแค่สายหน้าเบาๆราวกับมันจะตอบรับไม่นานหลังจากนั้นเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นจริงตามที่ขุนทองเห็นในนิมิตหญิงสาวเดินมาตามท้องถนนและเห็นชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาพยายามกระชากกระเป๋าของเธอระวังขุนทองตะโกนเตือนทำให้หญิงสาวหันมามองและหลบหลีกได้ทันชายที่พยายามขโมยกระเป๋าวิ่งหนีไปทันทีหญิงสาวเดินเข้ามาขอบคุณชายชราสีหน้าเธอประหลาดใจมากขอบคุณมากเลยนะคะคุณช่วยฉันไว้ได้ยังไงคะบางทีโชคชะตาอาจจะเข้าข้างผมก็ได้นะครับชายชราตอบเหตุการณ์นั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของขุนทองเขาเริ่มตระหนักว่าเจ้าลาตัวนี้ไม่ใช่สัตว์ธรรมดาแต่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้และอาจจะรวมถึงชีวิตของผู้คนในเมืองนี้ด้วยวันเวลาผ่านไปขุนทองและลาวิเศษกลายเป็นคู่ซี้ที่แยกกันไม่ออกชายขอทานเริ่มเข้าใจพลังพิเศษของสหายสี่ขาตัวนี้มากขึ้นทุกครั้งที่ลาส่งเสียงร้องภาพนิมิตจะปรากฏในความคิดของเขาบางครั้งเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีบางครั้งเป็นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในอีกหลายวันข้างหน้าชายชราตัดสินใจใช้พลังนี้เพื่อช่วยเหลือผู้คนเขาย้ายจุดนั่งไปขอทานยังมุมถนนที่พลุกพล่านกว่าเดิมที่นั่นเขาเริ่มเสนอบริการทำนายดวงชะตาให้กับผู้คนที่เดินผ่านไปมาฟังเสียงกระซิบแห่งอนาคตกันไหมลาวิเศษของข้าจะบอกโชคชะตาของท่านได้ในตอนแรกผู้คนมองด้วยสายตาประหลาดใจและสงสัยแต่เมื่อคำทำนายของขุนทองเริ่มเป็นจริงชื่อเสียงของเขาก็แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วในวันหนึ่งหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาหาขุนทองดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความกังวลข้าได้ยินมาว่าท่านสามารถทำนายอนาคตได้ข้าอยากรู้ว่าการสอบครั้งสำคัญของข้าจะเป็นอย่างไรบ้างขุนทองพยักหน้าและหันไปมองลาวิเศษสัตว์สี่ขาส่งเสียงร้องออกมาและภาพนิมิตก็ปรากฏขึ้นในหัวของชายชราเจ้าจะผ่านการสอบแต่ระวังเรื่องการจัดการเวลาอย่าใช้เวลากับข้อสอบข้อแรกนานเกินไปหญิงสาวยิ้มกว้างด้วยความโล่งอกเธอหยิบเหรียญออกมาให้ขุนทองจำนวนหนึ่งซึ่งมากกว่าที่เขาเคยได้รับมาก่อนเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าผู้คนมากมายเริ่มมาขอคำทำนายจากขุนทองและลาวิเศษบ้างก็มาถามเรื่องความรักบ้างก็ถามเรื่องการงานบ้างก็ถามถึงโชคชะตาทุกครั้งที่ลาส่งเสียงร้องขุนทองก็จะเห็นภาพอนาคตและบอกกับผู้ที่มาขอคำทำนายได้ชีวิตของชายขอทานเริ่มเปลี่ยนไปเขามีเงินพอที่จะซื้ออาหารดีๆและเสื้อผ้าใหม่ๆผู้คนเริ่มเรียกเขาว่าหมอดูแห่งถนนดาวทองแทนที่จะเป็นเพียงขอทานไร้ชื่อแต่ในขณะที่ชื่อเสียงของเขาเพิ่มขึ้นขุนทองเริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เขาลังเลทุกครั้งที่ลาใช้พลังมันดูเหนื่อยล้าลงเรื่อยๆดวงตาของมันเริ่มหม่นลงและบางครั้งมันก็ถึงกับล้มหมอนนอนเสื่อหลังจากทำนายหลายครั้งติดต่อกันในคืนหนึ่งขณะที่ขุนทองนั่งลูบขนของเจ้าลาวิเศษเขาก็พูดขึ้นเบาๆว่าเจ้าเหนื่อยไหมบางทีเราอาจจะต้องพักบ้างนะลาเงยหน้าขึ้นมองเขาดวงตาของมันเต็มไปด้วยความอ่อนล้าแต่ก็ยังมีแววความภักดี
และความเต็มใจที่จะช่วยเหลือขุนทองถอนหายใจเขารู้ว่าพรสวรรค์นี้เป็นทั้งพรและคำสาปเขาต้องตัดสินใจว่าจะใช้มันอย่างไรให้ถูกต้องโดยไม่ทำร้ายเพื่อนรักของเขาและไม่ทำให้ผู้คนที่พึ่งพาคำทำนายของเขาต้องผิดหวังในขณะที่ความคิดเหล่านี้วนเวียนอยู่ในหัวของชายชราเขาไม่ทันสังเกตว่ามีเงาดำทะเมินกำลังจ้องมองเขาและลาวิเศษจากมุมมืดของถนนเงานั้นกำลังวางแผนอะไรบางอย่างแผนที่อาจจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างค่ำคืนนี้เช่นเคยขุนทองก็มักจะนอนอยู่ในที่ของตนกับลาวิเศษของเขาแต่คืนนี้กลับต่างออกไปเสียงฝีเท้าย่ำเบาๆดังขึ้นในความมืดร่างสูงใหญ่ของชายคนหนึ่งค่อยๆปรากฏตัวขึ้นจากเงามืดเขาสวมเสื้อคลุมสีดำยาวใบหน้าซ่อนอยู่ใต้หมวกปีกกว้างชายผู้นี้คือนายทุนผู้ทรงอิทธิพลในเมืองขึ้นชื่อว่าเป็นคนโลภและคนเห็นแก่ตัวนี่สินะลาวิเศษที่ว่ากันมันจะต้องเป็นของฉัน เขาพึมพำเบาๆขณะจ้องมองไปที่ลาซึ่งกำลังนอนหลับอยู่ข้างๆขุนทองทันใดนั้นลาวิเศษก็ลืมตาขึ้นมันส่งเสียงร้องเบาๆปลุกให้ขุนทองตื่นชายชราลุกขึ้นนั่งอย่างสะดุ้งเมื่อเห็นชายร่างในชุดดำแปลกหน้ามายืนอยู่ตรงหน้าของเขาใครน่ะผมชื่อหิรันเป็นนักธุรกิจในเมืองนี้ผมได้ยินเรื่องราวของคุณและลาวิเศษของคุณผมอยากจะขอเสนอข้อตกลงให้คุณข้อตกลงอะไรผมจะซื้อลาตัวนี้จากคุณโดยราคาที่คุณไม่มีวันปฏิเสธได้คุณจะได้เงินมากพอที่จะใช้ชีวิตอย่างสุขสบายไปตลอดชีวิตไม่ต้องมานั่งขอทานต่อไปลาตัวนี้มันไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงธรรมดามันเป็นเพื่อนของข้าไม่มีวันขายมันหรอก คุณไม่เข้าใจหรอกลาตัวนี้มีค่ามากกว่าที่คุณคิดด้วยพลังของมันผมจะสามารถขายทอดตลาดควบคุมธุรกิจและกลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดแล้วท่านจะใช้มันจนกว่ามันจะตายใช่ไหมข้าไม่มีวันยอมให้เกิดเรื่องแบบนั้นแน่สีหน้าของนายฮิรันเปลี่ยนไปกลายเป็นความโกรธและดุดันคุณคิดว่าคุณมีทางเลือกงั้นเหรอถ้าคุณไม่ยอมขายผมก็จะใช้วิธีอื่นเขาพยักหน้าให้กับเงาดำที่ซ่อนตัวอยู่ทันใดนั้นชายชะกันหลายคนก็ปรากฏตัวออกมาพวกเขาเริ่มมาห้อมล้อมขุนทองและลาวิเศษตัวนั้นขุนทองรู้สึกหวาดกลัวแต่เขาก็ไม่ยอมถอยเขาลุกขึ้นยืนและกางแขนออกเพื่อปกป้องลาวิเศษตัวนั้นข้าจะไม่ยอมให้พวกเจ้าแตะต้องมันเด็ดขาดลาวิเศษส่งเสียงร้องดังลั่นเสียงนั้นดังกว่าที่เคยเป็นมาก่อนทันใดนั้นภาพนิมิตก็ปรากฏตัวขึ้นในหัวของทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นพวกเขาเห็นภาพอนาคตที่น่าสะพรึงกลัวหากพลังของลาถูกใช้ในทางที่ผิดนายฮิรันและลูกน้องของเขาถอยหลังด้วยความตกใจใบหน้าของพวกเขาซีดเผือดนี่มันอะไรกันขุนทองมองไปที่ลาวิเศษด้วยความประหลาดใจและความเป็นห่วงเขารู้ว่ามันใช้พลังครั้งนี้ทำให้มันอ่อนล้าลงมากนี่คือพลังที่แท้จริงของมันละมันไม่ใช่เครื่องมือที่จะใช้สร้างความร่ำรวยหรืออำนาจมันมีไว้เพื่อช่วยเหลือผู้คนเพื่อเตือนภัยและเพื่อทำให้โลกนี้ดีขึ้นนายฮิรันและพรรคพวกถอยออกไปอย่างรวดเร็วทิ้งให้ขุนทองกับลาวิเศษอยู่ตามลำพังชายชราคุกเข่าลงข้างๆเพื่อนรักลูบหัวของมันอย่างเบามือเจ้าทำได้ดีมากเพื่อนรักแต่นี่คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาจะมาเราต้องระวังตัวให้มากขึ้นลาวิเศษมองขุนทองด้วยดวงตาที่อ่อนล้าและเต็มไปด้วยความรักทั้งคู่รู้ว่าการผจญภัยของพวกเขายังไม่จบและอนาคตยังมีสิ่งที่ท้าทายรออยู่ข้างหน้า
หลังจากเหตุการณ์ในฮิรันชีวิตของขุนทองและลาวิเศษก็เปลี่ยนไปอย่างมากพวกเขาไม่สามารถอยู่ที่เดิมได้อีกต่อไปด้วยความกลัวว่าจะมีคนมาทำร้ายหรือพยายามขโมยลาวิเศษไปชายชราตัดสินใจพาลาวิเศษออกเดินทางพวกเขาย้ายจากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งในเมืองไม่เคยอยู่ที่ไหนนานเกิน2-3 วันทุกที่ที่พวกเขาไปขุนทองก็ยังคงใช้พลังจากลาวิเศษช่วยเหลือผู้คนแต่เขาระมัดระวังตัวมากขึ้นในการเลือกว่าใครและจะช่วยใครอย่างไรวันหนึ่งขณะที่พวกเขาพักอยู่ในสวนสาธารณะเล็กๆแห่งหนึ่งเด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่งก็เดินเข้ามาดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นคุณตาคะหนูได้ยินว่าคุณตาสามารถทำนายอนาคตได้จริงเหรอคะจริงสิหนูแต่ตาไม่ได้ทำนายคนเดียวนะลาตัวนี้ต่างหากที่มันทำนายว้าวแล้วมันทำนายอะไรได้บ้างคะมันสามารถเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้แต่ตาอยากถามหนูหน่อยหนูคิดว่าการรู้อนาคตเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีกันแน่หนูว่ามันก็ดีนะคะเราจะได้เตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นแต่บางทีมันก็อาจจะน่าเบื่อถ้าเรารู้ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้าหนูพูดถูกแล้วการรู้อนาคตเป็นเรื่องที่ซับซ้อนบางครั้งมันก็เป็นพรสวรรค์แต่บางครั้งมันก็เป็นคำสาปขณะที่พูดคุยลาวิเศษก็ส่งเสียงร้องเบาๆขุนทองเห็นภาพนิมิตปรากฏขึ้นเป็นภาพของเด็กหญิงคนนี้ในอีกหลายปีข้างหน้าเธอกำลังยืนอยู่บนเวทีใหญ่พูดกับผู้คนมากมายชายชรายิ้มกว้างก่อนจะพูดกับหนูน้อยว่าหนูน้อยตาเห็นว่าอนาคตหนูจะเป็นคนสำคัญเป็นผู้นำที่จะเปลี่ยนแปลงเมืองนี้ให้ดีขึ้นดวงตาของเด็กหญิงเบิกกว้างด้วยความตื่นเต้นจริงเหรอคะแล้วหนูต้องทำยังไงคะเพียงแค่หนูเชื่อในตัวเองทำในสิ่งที่ถูกต้องและไม่ยอมแพ้ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรหนูก็จะสามารถทำได้แน่นอนเด็กหญิงยิ้มกว้างก่อนจะวิ่งจากไปด้วยความตื่นเต้นทิ้งให้ขุนทองนั่งครุ่นคิดเฮ้อบางทีนี่อาจจะเป็นวิธีที่เราควรใช้พลังของเจ้าไม่ใช่แค่บอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ให้กำลังใจผู้คนให้พวกเขาเชื่อมั่นในตัวเองและสร้างอนาคตที่ดีด้วยตัวของเขาเองลาวิเศษได้ฟังดังนั้นก็ส่งเสียงร้องเบาๆราวกับเห็นด้วยตั้งแต่นั้นมาขุนทองก็เริ่มใช้พลังของลาวิเศษในทางที่ต่างออกไปเขาไม่ได้แค่บอกอนาคตที่แน่นอนแต่ใช้มันเพื่อแนะนำและให้กำลังใจผู้คนให้พวกเขาเห็นศักยภาพของตัวเองแต่ในขณะเดียวกันข่าวลือเกี่ยวกับลาวิเศษก็แพร่สะพัดไปทั่วเมืองทำให้มีทั้งคนที่ต้องการความช่วยเหลือและคนที่ต้องการใช้ประโยชน์จากพลังนี้มากขึ้นเรื่อยๆขุนทองรู้ดีว่าการเดินทางของเขาและลาวิเศษยังไม่จบพวกเขายังต้องเผชิญกับความท้าทายอีกมากมายแต่ตราบใดที่พวกเขายังมีกันและกันและยังคงใช้พลังนี้เพื่อสร้างความหวังและเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีขึ้นพวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าการเวลาผ่านไปขุนทองและลาวิเศษก็ยังคงเดินทางไปทั่วเมืองแต่ไม่ใช่ด้วยความหวาดระแวงเหมือนแต่ก่อนทว่าเป็นการเดินทางด้วยจุดประสงค์ที่ชัดเจนเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงและความหวังให้กับผู้คนวันหนึ่งขณะที่ทั้งคู่พักอยู่ในสวนสาธารณะกลางเมืองแห่งหนึ่งชายชราก็สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างผู้คนไม่ได้เข้ามาหาเขาเพื่อขอคำทำนายอีกต่อไปแต่พวกเขามานั่งล้อมวงพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแบ่งปันความฝันของตัวเองท่ามกลางฝูงชนขุนทองเห็นใบหน้าคุ้นเคยเด็กหญิงคนที่เขาเคยพบเมื่อหลายปีก่อนบัดนี้เธอเติบโตเป็นสาวยืนอยู่บนเวทีเล็กๆกำลังปราศัยกับผู้คนจำนวนมากขุนทองยิ้มกว้างรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เห็นเมล็ดพันธุ์แห่งความหวัง
ที่เขาและลาวิเศษได้หว่านไว้เติบโตขึ้นในช่วงเย็นหลังจากฝูงชนแยกย้ายไปหญิงสาวก็เข้ามาหาขุนทองและลาวิเศษคุณตาจำหนูได้ไหมคะแน่นอนตาดีใจที่ได้เห็นหนูประสบความสำเร็จตามที่เคยทำนายเอาไว้ไม่ใช่เพราะคำทำนายของคุณตาหรอกค่ะแต่เป็นเพราะคำพูดที่ให้กำลังใจของคุณตาต่างหากที่ทำให้หนูเชื่อว่าตัวเองทำได้ขณะนั้นลาเองก็ส่งเสียงร้องเบาๆภาพนิมิตก็ปรากฏขึ้นในหัวของขุนทองภาพของเมืองที่เต็มไปด้วยผู้คนที่มีความหวังและกำลังใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันสร้างสังคมที่ดีขึ้นชายชารารู้สึกถึงน้ำตาที่คลอเบ้าเขาหันไปมองลาวิเศษด้วยความซาบซึ้งเจ้าทำได้แล้วเพื่อนรักเราได้เปลี่ยนแปลงอนาคตจริงๆลาวิเศษมองขุนทองด้วยดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความภาคภูมิใจมันส่งเสียงร้องอ่อนโยนเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะค่อยๆจางหายไปต่อหน้าต่อตาของทุกคนทิ้งไว้เพียงแสงระยิบระยับในอากาศขุนทองไม่รู้สึกเศร้าโศกเพราะเขารู้ว่าภารกิจของลาวิเศษได้เสร็จสิ้นลงแล้วพลังของมันได้ถูกถ่ายทอดไปสู่ผู้คนในเมืองในรูปแบบของความหวังความเชื่อมั่นในตนเองหญิงสาวจับมือขุนทองเอาไว้แน่นคุณตาคะหนูและเพื่อนๆอยากให้คุณตามาอยู่ที่ศูนย์ชุมชนของเรามาช่วยกันสร้างอนาคตที่ดีให้กับเมืองนี้ด้วยกันนะคะชายชรายิ้มกว้างพยักหน้าตอบรับเขารู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของบทบาทใหม่ในชีวิตบทที่เขาจะได้ใช้ประสบการณ์และปัญญาที่สั่งสมมาเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่ต้องพึ่งพาพลังของลาวิเศษอีกต่อไปขณะที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าทิ้งแสงสีทองอารามไว้บนขอบฟ้าขุนทองมองไปรอบๆด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความหวังเขารู้ว่าแม้ลาวิเศษจะจากไปแล้วแต่พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงยังคงอยู่ในตัวเขาในตัวของหญิงสาวและในทุกคนที่พร้อมจะสร้างอนาคตที่ดีด้วยมือของตนเองและนั่นคือของขวัญล้ำค่าที่สุดที่ลาวิเศษได้มอบให้กับพวกเขาทุกคนไม่ใช่แค่การทำนายอานาม